กันบ้างลองไปชมกันเลยค่ะอันดับที่10 Red Eye Crocodile Skink หรือที่รู้จักกันในชื่อกิ้งก่าจระเข้จิ้งเหลนจระเข้หรือว่า Red Eye Skink นะคะเจ้าสัตว์รูปร่างหน้าตาคล้ายกิ้งก่าตัวนี้จริงๆแล้วมันคือจิ้งเหลนซึ่งจิ้งเหลนโดยทั่วไปแล้วนะคะจะออกลื่นๆตัวยาวๆผิวมันๆแต่ลักษณะของ Red Eye Skink จะต่างออกไปคือมีหนามแหลมทั่วทั้งลำตัวมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีดำแถมยังออกลูกเป็นไข่อีกด้วยล่ะค่ะขนาดโตเต็มที่มีความยาวเพียง 7-10 นิ้วมีอายุประมาณ 10-15 ปีอาหารหลักของพวกมันก็คือจิ้งหรีดทากลูกกบหนอนตั๊กแตนหรือว่าไส้เดือนซึ่งในปัจจุบันนะคะนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วยล่ะค่ะอันดับที่9 Tawny Devil Tawny Dragon นะคะมังกรมีน้ำหรือว่าน้ำปีศาจจัดเป็นกิ้งก่าทะเลทรายสายพันธุ์หนึ่งของออสเตรเลียซึ่งชาวพื้นเมืองบางคนจะเรียกมันว่า Mountain Devil ซึ่งมันเป็นกิ้งก่าที่มีเกร็ดแหลมคมเหมือนมังกรมีไว้สำหรับป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าต่างๆทุกรูปแบบแถมยังเป็นกิ้งก่าที่มีอายุยืนยาวมากๆอีกด้วยล่ะค่ะเพราะพวกมันนั้นสามารถมีอายุยาวนานได้ถึง20 ปีเลยทีเดียวอันดับที่8 Gila Monster ซึ่งเป็นกิ้งก่าที่พบได้ในทะเลทรายของสหรัฐอเมริกาตัวมันจะมีสีดำสลับกับลายสีชมพูซึ่งดูน่ารักน่าชังซะเหลือเกินนะคะมันเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าอุ้ยอ้ายและชอบอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่าโพรงดินอาหารของมันก็คือหนูนกตัวเล็กๆที่ทำรังอยู่บนดินรวมไปถึงไข่ของนกแต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีพิษนะคะแต่พิษของมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตของมนุษย์แต่อย่างใดซึ่งในปัจจุบันนะคะมันกลายเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์นั่นเองล่ะค่ะอันดับที่7 Horned Lizard กิ้งก่าน้ำหรือว่ากิ้งก่าเขาจัดได้ว่าเป็นกิ้งก่าหน้าตาแปลกออกมากๆเลยนะคะร่างกายของมันเต็มไปด้วยน้ำปุ่มๆแถมบนหัวของมันก็ยังมีเขาอีกด้วยล่ะค่ะลำตัวของมันจะออกอ้วนๆกลมๆน่ารักน่าชังไม่น้อยเลยทีเดียวพบได้ตามแถบในทวีปอเมริกาเหนือซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด14ชนิดความสามารถพิเศษของมันนะคะก็คือหากว่ามันถูกล่ากิ้งก่าเขาบางชนิดจะฉีดเลือดจากบริเวณมุมของดวงตาใส่ไปยังผู้ล่าเพื่อให้ตกใจกลัวและหนีไปในที่สุดนะคะซึ่งรสชาติเลือดที่มันพ่นออกมาเนี่ยนะคะจัดได้ว่ายอดแย่จนศัตรูเนี่ยต้องเพ่นหนีเลยล่ะค่ะอันดับที่6 Flying Gecko หรือว่าตุ๊กแกบินจัดได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานในวงตุ๊กแกและก็จิ้งจกซึ่งคล้ายกับจิ้งจกบ้านนะคะแต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยจุดเด่นของพวกมันก็คือมีแผ่นหนังระหว่างนิ้วเท้าและแผ่นหนังด้านหน้าของลำตัวซึ่งใช้สำหรับในการร่อนจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นไม้หนึ่งที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตุ๊กแกบินอาศัยอยู่ในป่าดิบและบริเวณที่มนุษย์อยู่อาศัยพบตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของไทยไปจนถึงอินโดนีเซียแต่ก็มีรายงานว่าพบตุ๊กแกบินนะคะที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในภาคเหนือของไทยเราอีกด้วยล่ะค่ะอันดับที่5 แจ็คสันคาเมเลียนหรือกิ้งก่าคาเมเลียนแจ็คสันกิ้งก่าคาเมเลียนแจ็คสันหรือว่ากิ้งก่าคาเมเลียน3เขานะคะเป็นกิ้งก่าคาเมเลียนชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเด่นนั่นก็คือมีสันหลังแข็งคล้ายเขา3เขาอยู่บริเวณด้านหน้าของส่วนหัวยกเว้นในเพศเมียจะไม่มีเขาหรือมีแต่เฉพาะส่วนจมูกเท่านั้นผิวหนังจะหยาบและขรุขระมันสามารถเปลี่ยนสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างชำนาญเจ้ากิ้งก่าชนิดนี้กระจายพันธุ์แถบเคนยาและแทนซาเนียในแอฟริกาตะวันออกนับเป็นกิ้งก่าคาเมเลียนที่พบได้ไม่ง่ายนักในธรรมชาติและได้ถูกนำเข้าไปในฮาวายเพื่อเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วยล่ะค่ะอันดับที่4 Leaf Tail Gecko ตุ๊กแกหางใบไม้หรือว่าตุ๊กแกหางแบนเป็นตุ๊กแกที่มีลักษณะเด่นนั่นก็คือมีร่างกายที่บิดงอและก็แบนราบทำให้มีลักษณะกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะส่วนหางที่แบนราบและมีลักษณะคล้ายกับใบไม้จึงเป็นสัตว์ที่สามารถแฝงตัวตามธรรมชาติได้เป็นอย่างดีมันเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนและสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์ถึง350เท่าจัดได้ว่าเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้บนเกาะมาดากัสการ์ที่เดียวเท่านั้นเองค่ะอันดับที่3 Brookesia
บรูเคเซียนั้นเป็นกิ้งก่าคาเมเลียนสกุลที่เล็กที่สุดมีความยาวเฉลี่ยเพียง 2.5 ถึง 5.5 เซนติเมตรเท่านั้นและมีลำตัวเป็นสีน้ำตาลเข้มเพื่อที่จะพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยพวกมันจึงมีสีหม่นไม่สดใสเหมือนกิ้งก่าคาเมเลียนสกุลอื่นๆและปลายหางนะคะสามารถที่จะม้วนงอได้เพื่อใช้สำหรับป่ายปีนตามพุ่มไม้หรือว่าตามพื้นดินเท่านั้นเนื่องจากว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่หากินบนพื้นดินจึงไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ได้ซึ่งโดยปกตินะคะจะหลบซ่อนอยู่ใต้กองใบไม้ที่ทับถมกันอยู่บนพื้นดินนั่นเองล่ะค่ะอันดับที่2 Frail Neck Lizard หรือกิ้งก่าแผงคอมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าชนิดหนึ่งนะคะซึ่งสีของลำตัวนั้นเป็นสีน้ำตาลเขียวมีจุดเด่นก็คือมีแผงคอที่สามารถแผ่ออกได้กว้างครอบหัวของมันเวลาที่มันตกใจหรือว่าเพื่อขู่ให้กับศัตรูนั้นกลัวอีกทั้งยังสามารถวิ่งได้ด้วยขาหลังเพียง2ขาด้วยความเร็วนะคะเมื่อต้องการที่จะหนีศัตรูพบกระจายพันธุ์อยู่ในทะเลทรายทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลียปาปัวนิวกินีกิ้งก่าแผงคอนะคะใช้ชีวิตกว่า90%อยู่บนต้นไม้แต่จะหาอาหารซึ่งเป็นแมลงบนพื้นดินกินเท่านั้นโดยสามารถมองเห็นอาหารจากบนต้นไม้ได้ไกลถึง3 เมตรเลยทีเดียวอันดับที่1 Armadillo Lizard หรือว่ากิ้งก่ามังกรมันเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นและเป็นสัตว์คุ้มครองของแอฟริกาใต้มีเกล็ดแข็งหุ้มลำตัวลักษณะพฤติกรรมการป้องกันตัวของมันนะคะมันจะงับปลายหางเอาไว้ในปากทำตัวให้เป็นวงกลมซึ่งเป็นพฤติกรรมคล้ายๆกับตัวนิ่มที่มีผิวหนังแข็งหุ้มลำตัวของอเมริกานั่นเองล่ะค่ะพวกมันนะคะมีขนาดวัดจากหัวถึงโคนหางประมาณ 6.5 ถึง 8.5 นิ้วมีช่วงอายุอยู่ประมาณ 20 ถึง 30 ปีและจะผสมพันธุ์ทุกๆ 2 ถึง 3 ปีซึ่งดูๆไปแล้วนะคะก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เหมือนกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะแหมเห็นหน้าตาของพวกมันแต่ละตัวนะคะนึกว่าไดโนเสาร์หลงยุคมาเลยทีเดียวเพียงแต่ขนาดของพวกมันนั้นเล็กกว่าไดโนเสาร์หลายล้านเท่าตัวเท่านั้นเองหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ